เซอร์ฮีซีลีซักนะครับผู้ว่าการแคว้นดนิโปรเปรตอฟนะครับรายงานครับว่ารัสเซียได้ยิงขีปนาวุธโจมตีอาคารอพาร์ตเมนต์2 หลังในเมืองครีวิรีนะฮะซึ่งเมืองนี้เนี่ยครับอยู่ทางตอนกลางของยูเครนและเป็นบ้านเกิดของวโลดิเมียร์เซเลนกี้ประธานาธิบดียูเครนคนปัจจุบันเนี่ยแหละครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย3 รายบาดเจ็บอีก30 รายและมีผู้บาดเจ็บสาหัสรวมอยู่ด้วยหลายรายนะครับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนกี้ก็เลยแถลงผ่านคลิปวิดีโอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมขอบคุณสหรัฐสำหรับการช่วยเหลือชุดใหม่ที่กำลังจะเดินทางมาถึงประเด็นการส่งมอบการช่วยเหลือชุดล่าสุดที่ได้รับการยืนยันเนี่ยครับนั่นก็คือทางด้านเจคซิลิแวนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการดำเนินการเนี่ยในการส่งมอบการช่วยเหลืออาวุธแบบฉุกเฉินประมาณ$300 ล้านสหรัฐหรือว่าราว10,000 ล้านบาทซึ่งที่สำคัญนั้นก็คือกระสุนปืนใหญ่ระบบจรวดนำวิถีสำหรับเครื่องยิงจรวดไฮมาร์สนะครับนอกจากอาวุธที่ปรากฏในรายการแล้วเนี่ยครับเขาก็บอกนะครับว่าก็ยังมีอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับอย่างเช่นตัวขีปนาวุธยุทธวิธีของกองทัพบกหรือว่าอ t แทกซินเนี่ยนะครับก็จะมีการถูกจัดส่งมาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็เลยทำให้ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยครับก็บอกว่ากลยุทธ์ของยูเครนวันนี้ที่มันพ่ายต่อรัสเซียเนี่ยอย่างต่อเนื่องเพราะไม่มีชั้นเชิงในการรบคือถือว่าล้มเหลวนะด้านการต่อสู้ในแนวหน้าของยูเครนนะคะซึ่งไม่สามารถบรรลุเป้าหมายใดได้เลยตามที่รัฐบาลของยูเครนได้มีการประกาศเอาไว้ขณะเดียวกันผู้นำของรัสเซียยังมองแบบนี้ว่าความถี่ของการโจมตีจากยูเครนเนี่ยวันนี้เป้าหมายเนี่ยเพื่อเรื่องของการก่อกวนการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของรัสเซียที่กำลังจะเกิดขึ้นคือวันที่15 ถึง 17 มีนาคมนี้ถือว่าเป็นการสร้างความไม่สงบรายวันเลยค่ะครับนอกจากนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็บอกนะครับว่าวันนี้กองกำลังนิวเคลียร์3 เหล่าซึ่งเป็นการแบ่งประเภทของอาวุธนิวเคลียร์ตามรูปแบบการใช้งานได้แก่ขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM ที่ยิงจากภาคพื้นดินเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์และก็ที่ปล่อยจากทางอากาศและขีปนาวุธยิงจากเรือดำน้ำหรือว่า SLBM ก็บอกว่าทั้ง3 เหล่านิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดปูตินบอกว่ารัสเซียและสหรัฐนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่2 ประเทศบนโลกนี้ที่มีกองกำลังนิวเคลียร์เนี่ยครบทั้ง3 เหล่าแต่ของรัสเซียนั้นเนี่ยทันสมัยกว่าของสหรัฐมากและก็พร้อมใช้อาวุธทั้ง3 เหล่าเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่จะส่งผลกระทบต่อความอยู่รอดและอธิปไตยดินแดนของรัสเซียซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยครับนักข่าวก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่เอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสเนี่ยไม่ตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารเข้าไปในยูเครนปูตินบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยวันนี้เนี่ยมันมีทหารตะวันตกเนี่ยอยู่ในยูเครนมานานแล้วนะครับแต่มาในคราบของนักรบรับจ้างแต่หากถ้าหมายถึงทหารอาชีพที่สังกัดกองทัพของประเทศใดประเทศหนึ่งจะเข้ามานั้นเนี่ยนะครับปูตินก็บอกว่าถึงเข้ามาเนี่ยสถานการณ์การสู้รบก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกก็คุณดูสิกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านของวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยยังตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงประเด็นเรื่องหนึ่งว่ารัสเซียเนี่ยอยู่ในสถานะที่พร้อมสำหรับสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาหรือว่าโจไบเดนเองก็ตามเลยพยายามจะบอกว่ารัสเซียพร้อมที่จะมีการใช้หรือว่าการเปิดสงครามนิวเคลียร์ครั้งหนึ่งวลาดิเมียร์ปูตินตอบว่าวันนี้รัสเซียมีขีปนาวุธที่สำหรับใช้การยิงนิวเคลียร์อยู่แล้วสภาพพร้อมใช้เต็มที่มีทั้งขีปนาวุธที่ทันสมัยและก็ที่ปรับปรุงแล้วจริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเขาเคยให้สัมภาษณ์แบบนี้มาหลายครั้งอย่างตอนที่เปิดปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนก็เคยออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าชาติตะวันตกให้การช่วยเหลือยูเครนรัสเซียมีโอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตีหรือว่าตอบโต้ได้หรือแม้กระทั่งการแถลงสุนทรพจน์ State of the Nation ประจำปีของรัฐสภาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่านาโต้ส่งทหารเข้าไปช่วยกองทัพยูเครนผลที่ตามมามันก็อาจจะเกิดประเด็นปัญหากับทางนาโต้เองถ้าไปดูข้อมูลล่าสุดนะคะในปีที่ผ่านมาสหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกันมีการรายงานว่าปัจจุบันทั่วโลกมีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ประมาณ 12,500 หัวถือครองทั้งหมด9 ประเทศมีสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสรัสเซียอิสราเอลปากีสถานอินเดียจีนและเกาหลีเหนือประเทศที่ถือครองหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุดในเวลานี้ก็คือรัสเซียถือครองมากกว่า 5,889 หัวหรือประมาณ47%ของจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมดที่มีบนโลกนี้ค่ะครับทีนี้พาไปที่เยอรมนีกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยรัสเซียได้มีการปล่อยคลิปเสียงกรณีที่ทหารของเยอรมนีกับทางด้านกองทัพยูเครนนั้นมีการพูดคุยวางแผนว่าจะใช้ขีปนาวุธทอรัสนั้นเนี่ยครับไปโจมตีสะพานเคิร์สที่เชื่อมระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านแหลมไครเมียเนี่ยครับในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยออกมาบอกว่า
เยอรมนีนั้นไม่มีแนวคิดในการที่จะส่งขีปนาวุธทอรัสเนี่ยให้กับยูเครน ค่ะ ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับเสียงที่มีการหลุดกันออกมานะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีนั้นเนี่ยเลยต้องเข้าไปตอบคำถามในสภาบุนเดสทากนะครับซึ่งเป็นสภาของเยอรมนีเกี่ยวกับการส่งมอบขีปนาวุธทอรัสนี่แหละนะครับโดยทางด้านฝั่งของผู้นำเยอรมนีนั้นก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดที่จะในการส่งเรื่องของขีปนาวุธทอรัสเนี่ยให้กับยูเครนแต่อย่างใดเพราะว่าการส่งไปนั้นเนี่ยถือว่าไม่รับผิดชอบอย่างไรเพราะหนึ่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการใช้ขีปนาวุธทอรัสนั้นเนี่ยมันจะต้องมีทหารที่ชำนาญในการใช้นั่นหมายความว่าคือถ้าส่งขีปนาวุธทอรัสไปให้กับยูเครนก็ต้องส่งทหารเยอรมนีเนี่ยเข้าไปควบคุมตั้งแต่ในเรื่องของการติดตั้งนะครับการยิงนะครับหรือว่าการเล็งเป้าหมายต่างๆเพราะมีความชำนาญในการใช้ขีปนาวุธจะส่งไปแล้วเนี่ยให้ทหารยูเครนใช้นั้นเนี่ยถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่มันไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นเขาเลยก็บอกว่ายังไม่มีแนวคิดในการที่จะส่งขีปนาวุธทอรัสเนี่ยไปให้กับทางด้านยูเครนแต่อย่างใดนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยโอลาฟโชยังระบุนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะร้องขอก็คือให้ประเทศตะวันตกนั้นยังคงเดินหน้าสนับสนุนยูเครนต่อไปให้การช่วยเหลือที่จำเป็นสำหรับยูเครนต่อไปประการแรกนั้นเนี่ยก็คือยูเครนต้องมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พร้อมรับมือกับกองทัพของรัสเซียทั้งนี้ยูเครนเองก็พยายามที่จะเรียกร้องเนี่ยครับให้ฝั่งของเยอรมนีนั้นส่งขีปนาวุธทอรัสเนี่ยให้กับทางด้านยูเครนมาอย่างยาวนานแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองในเชิงปฏิบัติครับวันนี้ไม่ใช่แค่ยูเครนเรียกร้องให้กับทางการเยอรมนีนะคะเรื่องของการพยายามที่จะให้สหรัฐอเมริกานั้นเพิ่มเรื่องของงบประมาณในการช่วยเหลือยูเครนและแม้ว่าณตอนนี้เรื่องของการพิจารณางบประมาณช่วยเหลือยูเครนมูลค่า 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐยังคงระงับอยู่ในสภานะคะแต่ว่าล่าสุดนี้มีแถลงการจากทำเนียบขาวค่ะรัฐบาลของโจไบเดนนั้นมีการอนุมัติความช่วยเหลือด้านอาวุธแบบฉุกเฉินให้กับยูเครนเป็นวงเงินคือ$300 ล้านสหรัฐซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่การส่งกระสุนปืนใหญ่จรวดต่อต้านรถถังแล้วก็จรวดต่อต้านอากาศยานนะคะขณะเดียวกันยังระบุด้วยว่าวงเงินช่วยเหลือรอบนี้เนี่ยมาจากที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐประหยัดเงินจากการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากส่วนอื่นเพื่อเอามาเดินหน้าในการช่วยเหลือยูเครนโดยไม่ต้องรอการรับรองจากสภาคองเกรสแต่ว่านายแจ็คซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริการะบุว่างบประมาณฉุกเฉินที่มีการอนุมัติรอบนี้มันยังไม่เพียงพอสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพราะว่ากองทัพยูเครนยังขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่การอนุมัติฉุกเฉินแบบนี้มันเป็นเพียงแค่การซื้อเวลาเท่านั้นค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ